วัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะหลายๆคนนะคะเจอปัญหาผมร่วงโดยเฉพาะคนที่อายุเยอะๆนะคะรวมถึงนะคะงอกเยอะมากๆนะคะอันนี้เป็นสูตรนะคะแชมพูลดผมงอกนะคะและหยุดการร่วงของเส้นผมค่ะก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เราไปลงมือกันเลยค่ะตอนแรกนะคะเราจะใช้ส่วนประกอบที่สำคัญก็คือมะกรูดค่ะเราจะหั่นมะกรูดเป็นแว่นๆกันเลยนะคะและตามด้วยนะคะดอกอัญชันค่ะแห้งนะคะที่ใส่แล้วก็ไปต้มนะคะตั้งไฟให้เดือดค่ะพอเดือดแล้วนะคะให้เพื่อนๆหลีไฟและต้มต่ออีกประมาณ20นาทีนะคะเพื่อที่จะให้สมุนไพรนั้นออกมาเยอะนะคะคุณค่าทางยาเยอะหลังจากนั้นค่ะรอให้เย็นค่ะแล้วนำมาปั่นนะคะปั่นแล้วใส่ผ้าขาวเลยค่ะบิดนะคะจนเป็นน้ำในลักษณะอย่างนี้นะคะเห็นหรือยังคะหลังจากนั้นเราบรรจุขวดนะคะไว้ในตู้เย็นนะคะได้ประมาณ3เดือนค่ะวิธีใช้นะคะให้สระผมนะคะกับยาสระผมสูตรนี้นะคะถ้าคุณมีปัญหาผมร่วงเยอะให้สระ3วันครั้งค่ะแต่ถ้าเกิดว่าดีขึ้นนะคะอาทิตย์ละครั้งก็ได้แล้วก็ใช้แชมพูเด็กตามปกติได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์รัวๆเลยจ้ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะผู้บอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี